อยู่กับทุกข์โดยไม่ทุกข์สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านเสียงธรรมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอยู่กับทุกข์โดยไม่ทุกข์ในโลกยุคนี้คนจำนวนมากใช้ชีวิตอยู่กับความทุกข์บางคนทุกข์เรื่องงานบางคนทุกข์เรื่องครอบครัวบางคนทุกข์ในใจโดยไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ที่น่าเศร้าคือหลายคนยังไม่รู้ว่ามันมีทางออกบางคนแบกทุกข์จนตายทั้งที่ทางออกอยู่ตรงหน้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกข์มีอยู่แต่ทุกข์นั้นดับได้ท่านไม่ได้สอนให้หนีทุกข์แต่สอนให้อยู่กับทุกข์อย่างมีปัญญาคำถามคือทำอย่างไรจึงจะอยู่กับทุกข์ได้โดยไม่เป็นทุกข์ข้อแรกต้องรู้ก่อนว่าทุกข์คืออะไรพระพุทธเจ้าบอกว่าทุกข์คือสิ่งที่มากระทบกายกระทบใจแล้วใจดิ้นเช่นคำพูดที่ไม่ถูกใจเหตุการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังหรือแม้แต่ความคิดที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองแต่ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ข้างนอกทุกข์เกิดที่ใจเพราะใจยึดถือมันเลยเจ็บปวดข้อที่2รู้เท่าทันความทุกข์พระพุทธองค์สอนให้เจริญสติเพื่อจะเห็นทันทุกข์ที่เกิดทุกข์เกิดตรงไหนมันเกิดตรงความคิดเกิดตรงการตีความของเราเองยกตัวอย่างง่ายๆบางคนได้ยินคนด่าก็โกรธบางคนเฉยๆเหตุการณ์เดียวกันแต่คนไม่เหมือนกันทำไมผลต่างกันเพราะต้นเหตุของทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแต่เป็นการตอบสนองของจิตดังนั้นถ้าเรามีสติเห็นจิตตัวเองทันเราจะไม่เผลอเอาตัวเองไปยึดกับความคิดความรู้สึกที่กำลังพุ่งมาข้อที่3ฝึกอยู่กับทุกข์โดยไม่ต้องไปแบกมันทุกข์ก็เหมือนเมฆดำที่ลอยผ่านท้องฟ้าใจเราคือท้องฟ้าแต่เราเอาตัวเองไปนั่งอยู่บนก้อนเมฆนั้นมันเลยอึดอัดหนักเหนื่อยถ้าเรารู้ทันว่าโอเคนี่คือความรู้สึกทุกข์นะแค่รู้แล้วไม่ต้องตัดสินไม่ต้องผลักไม่ต้องยึดเราจะเห็นว่าความทุกข์มาแล้วก็ไปนี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์เรียกว่ารู้เฉยๆโดยไม่ยึดหรือรู้สักแต่ว่ารู้แล้วไม่เอาไปปรุงแต่งเพิ่มนี่แหละอยู่กับทุกข์ได้โดยไม่ทุกข์ข้อที่4เปลี่ยนความทุกข์เป็นครูแทนที่จะเกลียดมันหนีมันหรือสาปแช่งมันให้เราฝึกถามตัวเองว่าทุกครั้งนี้กำลังสอนอะไรเราบางครั้งทุกทำให้เราหยุดคิดบางครั้งทุกทำให้เราเข้าใจคนอื่นและบางครั้งทุกก็ผลักให้เราเรื่องฝึกสติศึกษาธรรมะสุดท้ายทุกไม่ใช่ศัตรูแต่คือประตูสู่ธรรมใครที่ไม่เคยเจอทุกเลยมักไม่สนใจธรรมะเพราะคิดว่าชีวิตดีอยู่แล้วแต่คนที่เจอทุกเจอทางตันถ้าเขาเริ่มหันกลับมามองใจตัวเองเริ่มรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกเขากำลังเดินอยู่บนทางสายพุทธแล้วสรุปอีกครั้งทุกไม่ใช่สิ่งที่เราต้องหนีแต่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้อยู่กับมันอย่างมีสติมองมันอย่างเป็นกลางแล้วใจจะค่อยๆเบาค่อยๆวางค่อยๆเป็นอิสระธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หนีชีวิตแต่สอนให้เราเข้าใจชีวิตเมื่อเข้าใจทุกอย่างถูกต้องเราจะพบว่าทุกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เคยคิดอยู่กับทุกโดยไม่ทุกคือการมีใจที่รู้ทันและไม่หลงตามหากคุณฟังแล้วได้ข้อคิดได้แรงบันดาลใจอย่าลืมนำไปลองฝึกกับทุกเล็กๆในแต่ละวันเพราะทุกเล็กๆเหล่านี้แหละจะพาใจเราเข้าถึงธรรมใหญ่ได้ในที่สุดขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ